วันดีสนุกฟรีดีทุกวันวันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้ใครไม่รู้ว่าเธอเป็นใครแต่เธอสวยที่สุดเลยท่ามกลางผู้คนมากมายสายตาเธอเป็นประกายดังนางฟ้าเมื่อตรงนี้อยากจะมองอยากจะมองอยากจะมองลึกเข้าไปอยากจะรู้ในใจเธอนั้นคิดอะไรเธอจะเหงาเธอจะเหงาเธอจะเหงาเหมือนกันมาไหมเธอแค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังมีพร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคนโอกาสดีนี้จะมีอีกกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกันเดียวดายฉันรอก็กลัวจะสายอยากจะขอเข้าไปทักเพราะคนก็เริ่มจากไปเวลาก็เริ่มหมดไปหยุดไม่ไหวใจดวงนี้เที่ยงคืน15 นาทีฉันนั้นแค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคนโอกาสที่ดีนี้จะมีอีกกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกันอาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรักใครจริงสักคนโอกาสที่ดีอย่างนี้จะมีกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกันอยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมจะยอมรับใครจริงสักคนโอกาสที่ดีอย่างนี้จะมีกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกันแค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคนโอกาสที่ดีนี้จะมีอีกกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้มาคุยกันแค่อยากให้เธอได้รู้อยากให้เธอลองเธออาจจะยังไม่พร้อมที่ยอมรับใครจริงสักคนโอกาสที่ดีนี้จะมีสักกี่หนจะเป็นไปได้ไหมเราสองคนได้